นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับวันนี้กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่องวาระซ่อนเร้นนะครับหรือ Hidden Agenda EP ที่ 11นะครับเหลือ2 ตอนสุดท้ายแล้วใกล้จะจบแล้วนะครับผมเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีรีส์ก็คือเรื่องราวของการแข่งขันนะครับโตวาทีนะระดับที่เขาต้องเอาชนะเพื่อจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับผมไม่รู้ว่าผลวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็ไม่รู้จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาที่ไปได้หรือเปล่านะฮะรวมถึงคู่อีกคู่หนึ่งด้วยนั่นคือเจ๋งกับโปะนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปตามที่เราคาดการณ์ไว้หรือเปล่าว่าความสัมพันธ์มันจะดำเนินต่อไปแบบไหนในเมื่ออีกคนนึงมันทำให้อีกคนนึงเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วดูสิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับวาระซ่อนเร้นครับ Hidden Agenda EP ที่ 11ครับไปเลยได้ไปแข่งอะไรกับเขาบ้างหรือยังคุณแม่เขาจริงจังกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอกูอยากชนะการแข่งขันโต้วาทีกูอยากทำให้แม่กูภูมิใจตัวกูบ้างอะและสำหรับฝ่ายที่ชนะการโต้วาทีในครั้งนี้ได้แก่ ฝ่ายเสนอมหาวิทยาลัยบัณฑิตอภิวัตรค่ะยิ่งมึงเครียดอ่ะมึงยิ่งกดดันนะเว้ย ขอบคุณนะ ขออนุญาตกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่อนะภาพความฝันเนาะฝันเมื่อคืนเขาแบบว่าปิ๊งป่องกันไปเรียบร้อยตื่นแล้วเร็วเช้าแล้วเนี่ย
ใช่ไหมไม่ตื่นใช่ไหมโอ้ยโซ โอ้ยข้างหลักสุด โซอย่าโซทำอะไร ให้ไข่เพิ่ม มึงจะให้กูกิน2 ฟองเลยเหรอ ก็ดิบำรุงไง ทำไมต้องบำรุงด้วยอ่ะ มึงคิดอะไรปะเนี่ย คิดดิ ก็แม่กูบอกว่าไข่มีโคลีน ช่วยบำรุงสมอง แม่มึงนี่เก่งดีเนาะ เป็นครูสอนภาษาไทย แต่ความรู้รอบตัวเนี่ยเยอะจัดเลย ก็เก่งไงรายงานเยอะแบบเนี้ยจนไม่มีเวลามาดูกูแข่งแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไร ตอนแข่งเนี่ยเขามีไลฟ์ เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยดูย้อนหลังก็ได้ แล้วมึงได้บอกป้ามายังไง ครอบครัวบ้านนี้ก็ดูมีปัญหา กูส่งข้อความไปแล้วในกลุ่มว่ากูไปแข่ง อ่านกันหมดเลย แต่ไม่มีใครตอบ ไม่เป็นไรนะมึง มันอาจจะกระทันหันไปเขาแค่อาจจะไม่ว่าง อย่างน้อยตอบกูหน่อยก็ดีป่าวะ บอกว่าไม่ว่างก็ได้ ให้กำลังใจก็ได้ ตัวแบบ คนเราเดี๋ยวนี้ชอบเป็นอะไรกันไม่รู้ ก็ อ่านไลน์ไม่ตอบ อะไรเขาเลยนี่ไม่ว่ามึงจะมีงานอะไร หรือต้องไปประกวดอะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ๆเมื่อคืนมึงก็เพิ่งไปบอกว่ามึงมีการแข่งขันโต้วาทีมึงจะให้เขาทำตัวยังไงวะแล้วอาม่าได้โทรบอกอาม่ายังเขาดูไม่น่าเล่นโซเชียลปะ ถ้าไลน์นั้นมาเนี่ยคงเดินหลงไปหอประชุมพอดี ก็วันนั้นคนน่าจะเยอะแล้วถ้าป้ากับม้ากูไม่มาใครจะดูแลอาม่ากูวะ ก็จริง แล้วไอ้เนี่ยเจ๋งไง ความหวังสุดท้ายมึงแล้วนะเว้ย ก็น้องรักมึงปกอ่ะมันไม่สบายไอ้เจ๋งก็เลยต้องไปดูแลมัน ไม่เป็นไรนะมึง กับเรื่องแบบนี้เนี่ยกูชินละ เรามาโฟกัสการแข่งขันกันดีกว่าไหมเพราะวันนี้เนี่ยเราจะได้ยติอะไร ก่อนอื่นเนี่ยกินข้าวกัน สำหรับยติในรอบประชันวาทะในวันนี้ คือมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่าวงล้อจะหยุดที่หมายเลขอะไรและนั่น ซี คือ รีส์ ย เรื่อง ติ นี้แบบเสียงออกจากลำโพงเบามากเลย 4 3 2 1 6 5เอากลับมาที่4อีกแล้ว เอา3หรือจะเป็นวงล้อหยุดที่หมายเลข โกงปะเนี่ย 2นะคะ และนี่คือหัวข้อของยติในวันนี้ค่ะ ความสำเร็จสร้างได้จากความพยายามนะ เป็นหัวข้อที่จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก แต่ว่าก็ท้าทายนะคะท้าทายนักพูดทุกท่านในวันนี้มากๆค่ะ ทั้งเราจะมีเวลาให้แต่ละฝ่ายเตรียมตัวฝ่ายละ10 นาทีค่ะ 10 นาทีเหรอวะปีที่แล้ว15 ไม่ใช่เหรอ กติกามันก็ flexible ตามความยากของหัวข้อมึง ในระหว่างนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านรับชม VTR ของคุณโยทินพัทรโยชาค่ะ ซึ่งเป็นนักพูดฝีปากกล้าของเราเจ้าของรางวัลนักพูดดีเด่นแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ประเทศฟินแลนด์เชิญรับชมพร้อมกันค่ะ อันนี้เราเป็นฝ่ายเสนอเนาะ ถ้างั้นเราจะใช้กลยุทธ์ยังไงดี นี่ว่าการตั้งรับที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการลุกว่ะ เราต้องไปฝ่ายเริ่มก่อน โซ่ โซ่ คุณโยทินนั่นคือใคร โซ่ว่าไง กูว่าฝ่ายค้านต้องยกวลีความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นมาแน่เลยว่ะ เพราะคำเนี้ย
ตีความได้หลายทางมาก แล้วอีกอย่างนะ ทีมเนี้ยแม่งเก่งเรื่องการจับคำพูดเรามาเล่นงานเราด้วยพวกรอบเนี้ยเราต้องใช้ name dropping ว่ะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือใช่ปะ อืม โอเค ถ้างั้นแกเริ่มก่อนอะโจ๊ก กูไม่อยากเริ่มก่อนว่ะตื่นเต้นเนี่ย แหมคุณโจ๊ก ซ้อมกันมาตั้งเยอะแล้วไม่ต้องตื่นเต้นหร ควา อ ม ก สำเร็จเป็นผลลัพธ์จากความพยายาม อย่าไปกลัวดิวะ มาทำสมาธิกัน ค่อยๆหายใจเข้า หายใจออก แล้วเรามาทำวันนี้ให้ดีที่สุดกัน มา 1 2 3 เย้ การแข่งขันประชันวาทะในหัวข้อ ความสำเร็จสร้างได้จากความพยายามจะเริ่มต้นณบัดนี้ค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ทุกคนเนี่ยคงเคยได้ยินวาทกรรมนี้มาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่ามันทั้งยอกย้อน และก็มีความหมายเชิงเสียดสีในตัวของมันเอง เพราะว่าความพยายามเนี่ยอาจจะไม่ได้สำเร็จทุกคนนะคะ เนื่องจากคนที่พยายามแล้วก็ทำตามเป้าหมายเนี่ยก็มีปัจจัยอื่นๆค่ะ ที่มากระทบกระทั่ง ที่ฉันพูดไปเนี่ยหมายความว่าความพยายามเป็นเพียงแค่องค์ประกอบเล็กๆแต่ไม่ใช่หัวใจหลักสำคัญของความสำเร็จค่ะ เราจะปฏิเสธได้จริงๆเหรอครับ ว่าถึงแม้เนี่ยมันจะไม่ใช่องค์ประกอบหลักแต่สิ่งที่เราพูดถึงหรือว่าความพยายามเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ที่ทำให้ความฝันหรือว่าจุดมุ่งหมายของหลายๆคนประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอครับ หรือว่าอย่างที่ลาฟ วอลโด เอเมอร์สันได้กล่าวเอาไว้ว่า all life is an experiment the more experiment to make the better ชีวิตคือการทดลองครับ ยิ่งทดลองก็ยิ่งช่ำชองครับ และการทดลองในแต่ละครั้งในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ต้องใช้ความพยายามไม่ใช่เหรอครับ ถูกต้องเจ๋งมาก ผมขอสนับสนุนฝ่ายเสนอนะครับ ความถูกต้องถูกวิธีคือหัวใจสำคัญสำหรับความสำเร็จ เพราะบางทีเนี่ยความสำเร็จก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนี่จริงไหมครับ ผมขอค้านครับ เราจะรู้ได้ยังครับว่าความพยายามมันถูกต้อง สิ่งที่คุณกำลังเสนอ มันจะสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน อย่างที่รู้ครับ ทุกคนในที่นี้ล้วนมีความสามารถที่เข้าถึงโอกาส และทรัพยากรที่แตกต่างกัน ถ้าชีวิตคือการทดลองเนี่ยทดลองอะไรครับ ทดลองไปเรื่อยๆเหรอครับ ผมมองว่าคำพูดแบบนี้เนี่ยเป็นคำพูดของคนที่มี privilege คำพูดของดิฉันอาจจะฟังดูไม่ลื่นหูสำหรับทุกคนในนี้ แต่ดิฉันมองว่าในความเป็นจริง ความพยายามไม่จำเป็นต้องลำบากยากเข็ญหรือต้องยิ่งใหญ่ดังเช่นที่ฝ่ายค้านกล่าวมา ดิฉันไม่เถียงนะคะ ว่าปัจจัยอื่นๆ ก็เป็นส่วนประกอบของความสำเร็จ หากแต่ว่าความพยายามก็เป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จเช่นกัน ดังเช่นที่ฝ่ายค้านกำลังพยายามทำให้ญัตติของตนเองถูกต้อง เพื่อที่จะได้เอาชนะฝ่ายเสนออย่างพวกดิฉัน เพื่อที่จะได้ชิงทุนไปต่างประเทศ ความรู้และทักษะในการโต้วาที ก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ แต่คุณสามารถปฏิเสธได้หรอคะว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่นั้นปราศจากความพยายาม ในโลกที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย แพ้เลยค่ะ เราทุก ทันที สามารถมอบความสำเร็จให้กับตัวเองได้ในทุกๆวัน และสิ่งนี้แหละค่ะ ที่จะสร้าง self esteem หรือการเห็นคุณค่าในตัวเองให้กับทุกคนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยค่ะ พรุ่งนี้เราจะพักเวทีสักครู่นะคะ เพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้รวบรวมคะแนนแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมารับฟังกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับรอบไฟนอลนี้ เป็นรู้สึกคุณแม่แน่เลย แชมป์เก่าอ่ะ เอาถ้วยไปคุณแม่ดู กดดันตัวเองอีก
อุ้ยเลอะด้วยนะเปิดมาเนี่ย ไม่ได้แกล้งซะหน่อย ก็มึงเคยบอกกูว่ามึงชอบเสียงเวลาเปิดกระป๋องไม่ใช่เหรอ แกล้งกูชัดๆเลยมึงอ่ะ ไม่ได้แกล้งซะหน่อย นี่ กูมีกระป๋อง อร่อยปะ งั้นเราเข้างานกันไหมเดี๋ยวเขาจะประกาศแล้วเนี่ย ไปกันเถอะ มึงว่าทีมเราจะชนะปะวะ ทำไมวะ มึงไม่มั่นใจเหรอ ไม่เป็นไร ดูจากผลงานแล้วเนี่ย ไม่ชนะก็แย่ละเนี่ยตอนนี้กูยังคิดหนักอยู่เลยนะ ว่ากูจะบินตามไปฟินแลนด์ยังไงดี มึงนี่พูดเวอร์เกิน ไม่รู้ดิ จะนั่งตั๋วยังไงดีนะ First Class หรือ Business Class ดีนะ ตามหาตั้งนานอยู่นี่เอง ไปหน้าเวทีเร็วเขาจะประกาศผลละ มัวแต่จู่จีกันอยู่นั่นแหละ เอาไงกัน ช่วงสุดท้ายของงานโนวาโตวาทีการแข่งขันโตวาทีคณะรัฐศาสตร์ ประจำปี 2566 นะคะ และสำหรับผู้ชนะเลิศของเราในวันนี้ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ยิ่งใหญ่มากตื่นเต้นมาก มหาวิทยาลัยบัณฑิตอภิวัตรค่ะ เธอเท่าที่ดูผลงานเมื่อกี้เธอก็แพ้อยู่แล้วเธอไม่ต้องกังวล ไปรับรางวัลแล้วก็มาถ่ายภาพด้านหน้าเวที เธอเจอประโยคของนิต้าเข้าไปเธอแพ้เลยจ้ะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ มองกล้องดิเกิดคุณแม่ดูอยู่คุณแม่ต้องภูมิใจในตัวมึงมากแน่เลย ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ใหญ่ไม่แพ้กันและเชื่อว่าน้องๆในที่นี้รอคอยแต่ก่อนอื่นนะคะเชิญทั้ง3ท่านประจำที่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะสำหรับรางวัลต่อไปนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นรางวัลที่เชื่อว่าหลายท่านในที่นี้รอคอยนั่นก็คือ รางวัลนักพูดดีเด่นประจำปีนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งรางวัลนี้จะได้ไปทุนที่เมืองนอกใช่ไหม สำหรับรางวัลนักพูดดีเด่นในปีนี้เป็นของ คุณนิตาพิชยเดชาค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ นิตาได้ไปเรียนเมืองนอก ยินดีด้วยนะคะเชิญน้องนิตาด้านหน้าเพื่อรับราง เอ วัล อ ค่ะ นิตาได้ไปฟินแลนด์ แต่ก็สมควรแหละ เพราะประโยคที่ทำให้ชนะคือประโยคของนิตาเมื่อกี้เลย โซ่ โซ่รู้สึกแบบไม่มีอะไรไปโชว์แม่ นี่ไงถ้วยนี้ไปโชว์แม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร ยินดีกับทุกรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดค่ะสำหรับโนวาโตวาทีประจำปี 2566 เราพบกันใหม่ปีหน้า ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ เฮ้ยมึงลุกมาทำไมเนี่ย นอนลงไปเลย โจ๊กกับหมู ไม่ได้พี่ ผมต้องไปดูพี่โซ่แข่งโตวาทีอ่ะ มึงหยุดเลย มึงป่วยอยู่นะ ผมหายดีแล้ว ดีขึ้นบ้าอะไร ตัวเองร้อนจีอยู่เลย กูโทรไปบอกเฮียแล้วว่าเรา2 คนเนี่ยไปไม่ได้ ทำไมผมต้องมาป่วยวันนี้ด้วยเนี่ย
เราค่อยไปแสดงความยินดีกับพี่เขาวันหลังก็ได้ แสดงความยินดี นั่นก็แปลว่า อืม เฮ้ย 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 จริงเหรอพี่ อืม เฮ้ย พี่โซ่ต้องดีใจมากแน่เลยอ่ะ โอ้โหแต่ตอนเนี้ยเอาตัวเองให้หายก่อนไหมเราอะ เฮ้ยผมลืมตัวไอ้พี่ พี่ต้องติดไข้ผมแน่เลย กูไม่กลัวหรอกนะนี่เพราะกูนอนกอดมึงทั้งคืนเลย ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่ทำให้ผมทุกเรื่องเลย อืมเลิกพูดมากได้แล้วนี่อืมไหวเปล่า ก็ดี ยินดีด้วยนะ โอ้ยขอบคุณมากนะ คุ้มค่าความพยายามสุดๆวันนี้ thank you ขอบคุณนะ กูไม่ได้ชมมึง พวกมึงก็เก่งมาเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้เอาปะ เอาดิเอาดิ เอาดิ พี่อาร์มเนี่ยยังเล่นกับเด็กๆได้อยู่เลย ขอแบบว่าเห็นฟัน พูดทุกครั้ง เลย เอาปากฉีกไปถึงหูเลย โอเค ได้ละ พวกมึง งั้นเดี๋ยวไปเลี้ยงฉลองที่ร้านบ้านกูปะเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง จัดใหญ่จัดเต็มไปเลย เอาดิ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดก่อนละกัน จริง เราจะใส่ชุดนิสิตแบบไปกินชาบูหมาล่าได้ไงวะ เจอกันทุ่มหนึ่งเอโซช่วยไอ้ไพ่ไก่กดไปด้วยนะจอย ได้ดิ ร้านอยู่ไหนอะ ๆมึงยังไม่เคยไปร้านกูเหรอ อ๋อ ขอโทษค่ะ ขอโทษน้องๆด้วยนะ เดี๋ยวพี่ขอยืมตัวน้องนิตาไปเซลฟี่กับพี่หน่อยได้ไหมที่น้องพูดอ่ะ พี่ชอบมากทัชใจสุด ยินดีเลยค่ะ ๆน่ารักจังเลยนะ ขอบ เจอ คุณ กัน นะคะ โอ้ได้เลยค่ะ ตอนนี้กลายเป็นดาวเด่นมหาลัยเราไปแล้ว เก่งว่ะโซ่มึงยังไม่เคยไปร้านกูใช่ปะงั้น ไอ้โจ๊กมึงพามันไป มึงรู้ทางอ่ะ แต่ว่า ไอ้โจ๊กไอ้โซ่ คือ กูมีอะไรอยากให้พวกมึงช่วยวะ จะขอนิตาเป็นแฟนเหรอ มันเล็กปะเนี่ย ก็พอดีนะ เห็นป้าบอกซื้อมาให้พอดีเลย ตอนนี้กลับใจยังทันนะเว้ย เดี๋ยวกูพามึงกลับบ้านเลยเนี่ย มึง ถ้ากลับตอนเนี้ยก็เสียแผนหมดดิทำไม ไม่โอเคกับชุดกูเหรอ เปล่า กูไม่อยากให้มึงฝืนใจตัวเองไงเฮ้ยมึงต้องแคร์ความรู้สึกของตัวเองบ้างนะเว้ย กูไม่ได้ฝืนใจตัวเอง แล้วกูว่ามันก็ไม่ได้เสียหายเลยนะมึง อีกอย่างชุดมันก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นด้วย กูไม่ได้ติดอะไรที่ชุดเว้ย ถึงมึงจะไม่พูดเนี่ย กูก็ดูออกนะเว้ยว่ามึงไม่อยากใส่อะกูเคยบอกมึงแล้วใช่ปะมึงไม่ต้องพยายามทำเป็นมีความสุขก็ได้ มาแล้วครับเพื่อน เฮ้ยไอ้โซ่แม่งโคตรคิ้วเลยว่ะ ดีนี่เค้ก มึงกูฝากปักเทียนด้วยนะ เนี่ยแหละ เทียนอยู่ตรงนี้ มึงปักเสร็จแล้วปุ๊บ มึงไปหลบในห้องนู้นนะ ได้ โอเคเก็ต มึง นี่ตามมาแล้ว เดี๋ยวมึงออกไปรับหน้ากูก่อน มึงแต่กูว่า เฮ้ยมึง เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ มึงไปก่อนเลย ไปเดี๋ยวค่อยคุยไป ปักเทียนเลยนะมึง อืม ปักทุกเล่มเลย ได้ พี่อยู่ว่าเขามาแล้ว ไอโซ มึงก็ใส่ชุดนี้นะเว้ย ไอ้ปาร์ค มึงจะให้โซ่ใส่ชุดกบเลยเหรอวะ เกิดดิ ก็นิตาเขาชอบตัวนี้อ่ะ เคโลปี้ กูว่ามึงใส่เองเนี่ยน่าจะเซอร์ไพรส์กว่าปะ
มึงก็กูเป็นเจ้าของร้านป่ะ ถ้าเกิดกูไม่อยู่ร้าน มันก็แปลกดิ แล้วถ้ากูไม่อยู่กับโซ่เนี่ย จะไม่แปลกกว่าเหรอ เดี๋ยวมึงก็หาข้ออ้างเอาดินะโซ่นะ ช่วยกูหน่อยนะ อันนี้มันเป็นครั้งสุดท้ายในมหาลัยแล้วนะเว้ย ที่พวกเราจะได้เซอร์ไพรส์ ไม่ต้องไปบังคับไอ้โซ่เลย ก็ได้เอาโอเคเลยปาร์คเดี๋ยวกูใส่ให้ ส่งมอบครับ โซ่ถ้ามึงไม่อยากใส่เนี่ยก็ไม่ต้องใส่นะเว้ย ไม่ต้องเกรงใจปลาขนาดนั้นก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกมึงเอ๊ะน่ารักดีหรอกขำๆไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะเว้ย โอเคดิวปิดจ็อบ ให้รางวัลทีหนึ่งนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลย ทำอะไรของมึง ให้รางวัลไงเพื่อนช่วย พวกมึง วันนี้เต็มที่เลยนะ อะไรไม่พออะไรขาดเหลือบอกได้เลย โอ้ไม่อันจริงด้วย จริง กินห เต็ม ดไห โต๊ะเลยเนี่ย เนาะโจ๊ก โจ๊ก รอคนอื่นก่อนไหม ดี เฮ้ยฮัลโหล อุ้ยเจ็บไหม กว่าจะมาได้นะพวกมึงอ่ะ เฮ้ย อีกนานเนาะแล้วไอ้โซ่ไปไหนอะ มันอาบน้ำอยู่อะเดี๋ยวมันก็มา ใช่หอมันอยู่แถวนี้เอง ใกล้ๆเหมือนกัน แล้วมันเร่งเรานะบอกเฮ้ยมึงที่รีบมาแล้วตัวเองยังไม่มาเลยครับ จริงครับ น่ากิน เฮ้ยแต่เหมือนนิตาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะ กับชมรมโต้วาทีเราอะเพราะว่าชมรมโต้วาทีได้รางวัลใหญ่เพราะว่านิตาเลยนะ โอ้โหก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ทุกคนก็ช่วยกันนั่นแหละ เบาๆอย่าทำตัวเยอะ เดี๋ยวมันจะดูแบบว่าหน้าเหมือนไส้ โอเคถ้างั้นก็ขอบคุณนะ เอาอะไรไม่ต้องเกรงใจ อาหารมีเพียบ โอ้ยไม่เกรงใจอยู่แล้วเรา แค่ เนาะ นี้ก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเลย เฮ้ย อะไรวะ ไม่ด่าป๊าป๊า มึงจ่ายค่าไฟปะเนี่ย หรือว่ามันจะเป็น เป็นไร เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะนิตา มีความสุขมากๆนะ อบ อุ้ยอบด้วยว่ะ ขอบคุณมากเลยนะ นี่น่ารักมากเลยอะป๊านี่แผนแกใช่ไหมเนี่ย ไม่แผนอะไรไม่มีเลยใช่ไหมเชียร์ละลายหมดแล้วเป่าลูก อธิษฐานด้วยนะ เย้ ขอบคุณมากนะทุกคน โจ๊กถ่ายรูปให้หน่อยดิ น่ารักมากเลยอะ 3 2 1 แล้วมา เดี๋ยวครูถ่ายด้วย ไปก่อน ถ่ายด้วย เอาถ่ายด้วย ถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน มายินดีด้วยนะครับนิตา มา ดี โอ้ Happy birthday ใส่อะไรก็น่ารักดีเนาะอ๋อ
อ๋อมายินดีที่คอนโดไม่ได้ถามหลานก่อนมาเซอร์ไพรส์ อาศัยใจไอ้โจ๊กยังไม่มาเลยไอ้โอ๊ตโทรตามให้ไหม ไม่เป็นไรหรอกม้า เดี๋ยวอิงก็กลับมาเองอะค่ะ นั่งรอนะ โซ่มึงเสียใจเรื่องรางวัลใหญ่ใช่ปะ มึงรู้ได้ไงอะ กูเป็นแฟนมึงนะเว้ย แล้วมึงก็เป็นคนสำคัญของกูอะทำไมกูจะไม่รู้อะ กูขอโทษนะเว้ย ที่ไม่เคยบอกมึงเรื่องนี้เลย กูแค่อยากรู้เว้ย ทำไมมึงถึงไม่บอกกูอะ มึงอย่าเพิ่งโกรธกูตอนนี้ได้ไหมอะถือว่ากูขออะ ทำหน้าแบบเนี้ยแล้วใครจะไปโกรธลงอะหืมกูแค่อยากช่วยมึงเว้ย แค่ทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย กูก็โอเคแล้วนะ จริงๆกูว่าไม่กล้าบอกใครเรื่องนี้อะมึง กูรู้ว่ารางวัลมันยาก แล้วกูก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นด้วย กูแค่รู้สึกอายอะที่คนอื่นจะต้องรู้ว่ากูอยากได้รางวัลเนี้ย มันก็เหมือนความฝันที่เกินจริงจริงๆอะมึง แล้วทำไมมึงอยากได้รางวัลนี้ขนาดนั้นวะ มึงอยากไปฟินแลนด์เหรอ อยากแค่เป็นรางวัลให้แม่ ถ้ากูเล่าให้มึงฟังแล้วอะอย่าหัวเราะกูนะเว้ย เฮ้ย กูจะหัวเราะมึงทำไม เราได้นะ ไม่เป็นไร ถ้ามึงไม่อยากเล่าหรือว่าไม่พร้อมที่จะเล่าเนี่ย เล่าตอนที่มึงพร้อมก็ได้ โอเคไหม เอาที่มึงสบายใจ กูก็แค่อยากทำให้แม่ภูมิใจในตัวกูบ้างอะมึงจำพี่โยธินได้ปะที่อยู่ในวิทยา สวัสดีครับ ผมโยธินพัฒนาโยชานะครับผมผู้ชนะเลิศการประกวดการแข่งขันโต้วาทีประจำปี 2562 นะครับผมแล้วก็ได้รับรางวัลนักพูดดีเด่นด้วย พี่โยธินเป็นลูกศิษย์ที่แม่กูรักมาก รักอย่างลูกชายอีกคนหนึ่งเลยอะแล้วเย็นวันนั้นหลังจากกูกลับจากเรียนพิเศษอะ มันเหมาะสมกับเธอมากเลยรู้ไหมเพราะเธอเก่งมากๆจริงๆนะ ครับ ครูสอนอะไรไป เธอก็เอาไปใช้หมด จำได้ทุกอย่างที่ครูสอนมา โซ่ นี่พี่โยธิน ลูกศิษย์แม่เองลูก พี่โยธินน่ะเขาไปแข่งโต้วาทีนะลูก แล้วเขาชนะด้วยเห็นไหม เนี่ยได้รางวัลใหญ่เลยนะลูก ไปเรียนต่อที่ฟินแลนด์ แม่นี่ภูมิใจและดีใจมากๆเลยอะพี่เขาเก่งจริงๆนะโซ่ เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย หืมโซ่ ถ้ามีอะไรเนี่ยอยากจะปรึกษาพี่โยธินได้เลยนะ เหมือนลูกแม่อีกคนนึง ถามได้เลยนะลูกนะ ถ่ายรูปให้แม่หน่อย แม่อยากได้รูปคู่กับพี่เขาอะเอาเห็นรางวัลด้วย ฉันเข้าใจโซ่เลย 2 3 อยู่ในบ้านที่เราสึกว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่งเลย และแม่ก็จะเปรียบเรากับ
ทุกคนนอกบ้านหมดเลย เพื่อนเอ่ยลูกเพื่อนเอ่ยคนอื่นเอ่ย เนี่ยเดี๋ยวครูแท็กไปอ่ะแท็กเรียบร้อยแล้วรับแท็กครูด้วย โอเคขึ้น รับแล้วนะ รับแล้วครับนี่ผมกดไลค์ จนเราต้องพยายามทุกอย่างเพื่อให้พ่อกับแม่ภูมิใจเห็นว่าเราเก่ง มึงเชื่อปะว่าตั้งแต่เล็กจนโตอะกูไม่เคยได้ยินว่าแม่ภูมิใจในตัวกูเลยเว้ย แล้ววันนี้แม่งก็ อีกนิดเดียวมึง อีกแค่นิดเดียวจริงๆอะ อีกแค่นิดเดียวอะทุกอย่างที่กูทำมา กูพยายามจริงๆแล้วอ่ะโจ๊ก กูพยายามแล้วจริงๆโซ่แต่มันอะไรโซ่มึงฟังกูนะเว้ย น้อยมึงก็มีกูคนหนึ่งนะเว้ยที่ภูมิใจในตัวมึงอะกูรู้นะเว้ยมันไม่เหมือนกันอะ มันไม่เหมือนกันนั่นเป็นแม่ แต่ความพยายามของมึงเนี่ยมันมีความหมายนะเว้ยไม่มีอะไรไร้ค่าเลย เข้าใจกูไหมหืมขอบคุณนะมึงเดี๋ยวกูลองตามแล้วเนี่ยโอ้มีคนโทรมามึง ครับพ่อ ฮะ ครับพ่อ เดี๋ยวโซ่รีบไปหานะ พ่อก็โซ่นึงนะ โซ่มีอะไรวะ พากูไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย ไปโรงพยาบาลไหน โซ่มีอะไรวะ พ่อป่วยที่ปวดหลังใช่ไหม พ่อ โซ่ แต่ฝั่งโจ๊ก มา เนี่ย ได้ไงเนี่ยลูก อาม่าพ่อแม่รอนานละ นี่พ่อ พ่อโทรไปตามลูกเหรอ ดูสิตากฝนมาเปียกหมดเลยอ่ะ ตอนนั้นพ่อไม่รู้ว่าฝนมันตกนี่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้โทรพรุ่งนี้ ลูกเขาจะได้ไปฉลองกับเพื่อนก่อน แล้วถ้าฉันเป็นอะไร เธอไม่เป็นอะไร หมอเขาบอกว่าเธอปลอดภัยแล้ว เธออย่าคิดเยอะได้ไหม นี่มันคือเรื่องอะไรครับแม่ พ่อนิ้วในไตไม่ใช่หรอ ใช่ลูก แต่นิ้วในไตสมัยนี้เนี่ยเขาผ่าตัดแผลเล็กนิดเดียวเขาใช้กล้องส่องเข้าไป มันไม่เจ็บ เล็บขบยังเจ็บกว่าอีกนะลูก นี่พ่อโอเคจริงๆใช่ไหมครับ ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ โอเคลูก หมอเขาบอกว่าพ่อปลอดภัยแล้ว แต่พ่อก็คิดเยอะไปเองอ่ะ พ่อโอเค ก็อย่างที่แม่บอกแหละพ่อคิดมากไปเอง คือแม่ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นแสดงความรู้สึกเลยไง ที่ทำให้ลูกต้องลำบากเนี่ย ไม่เป็นไรเลยครับพ่อ แค่นี้นิดเดียว ดีใจด้วยนะ ที่ชนะ เก่งมาก เก่งมาก แล้วนี่แพทเหรอ ไม่ใช่ นี่โจ๊ก โจ๊กเพื่อนโซ่ โซ่โจ๊กไม่ต้องกังวลนะลูก เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดก็จะเบลอๆแบบนี้แหละ รัก
พี่ป่วยหมดเวลาเยี่ยมแล้วนะคะอ้าวค่ะ เธอ เดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาแต่เช้าเลยนะ ถ้าเธอปวดท้องหรืออะไรก็ตามนะ เธอต้องกดเรียกหมอนะ เธออย่าเกรงใจหมอรู้ไหม อย่าทน อ่ะ ลงนอนก่อน ไปได้แล้ว เดี๋ยวเขาเข้ามาบ่นอีก ปวดแล้วกดเลยนะ กดตรงไหนอะเนี่ยรู้ปะ ไปลูกไป คุณพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี เจอครับ สวัสดีครับ นี่โซ่ รู้ไหมว่าพ่อเพราะว่าปวดท้องมาตั้งนานแล้วนะ แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกแม่ ไม่ยอมหาหมอด้วยนะ เป็นไงสุดท้ายก็ต้องมานอนโรงพยาบาลในวันที่ลูกแข่งอะ ก็เขากลัวเราเป็นห่วงอะแม่ แล้วอีกอย่างอะแม่มากรุงเทพได้ไงเนี่ย ไหนบอกแม่ติดงานไม่ใช่หรอ ก็ตอนแรกแม่ก็ไม่ว่างจริง ๆ แต่ว่าที่โรงเรียนเขาแคนเซิลประชุม แม่กับพ่อก็เลยคุยกันว่าจะมาเซอร์ไพรส์โซ่แต่เป็นยังไงล่ะ ก็ปวดท้องหนักซะก่อนอะสุดท้ายก็ต้องมานอนที่โรงพยาบาลเนี่ย ทำไมแม่ไม่บอกโซ่ก่อนอะ ก็โซ่แข่ง แล้วแม่จะบอกโซ่ได้ยังไงอะถ้าแม่บอกโซ่โซ่ก็ไม่มีสมาธิหรือเปล่า หมายถึงหลังจากแข่งก็ได้แม่ทำไมแม่ไม่บอกโซ่หน่อยอะ แม่ก็อยากให้โซ่ฉลองกับเพื่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็โทรบอกโซ่เองอะ หวังดีเห็นไหม กลับกันเถอะ คิดแต่คือเขาก็เป็นคนคือแม่เขาเป็นคนจัดแจงไงเป็นคนคิดแทนลูก ในห้องนี้ จะไปไหนล่ะก็ห้องพ่อนั่นแหละ มันเกิดจากการที่เขาเป็นผู้หญิงที่เก่ง ดูแลจัดการทุกอย่างบริหารทุกอย่างด้วยแบบด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โจ๊ก แม่ขอบคุณโจ๊กมากเลยนะ ที่คอยอยู่ข้างๆโซ่ตลอด ครับคุณแม่ครับ ผมยินดีมากเลยครับ เหนื่อยไหมลูก พ่อลูกคู่เนี่ยเขาเหมือนกัน มีอะไรก็ไม่ค่อยบอกไม่ค่อยเล่า มีอะไรที่แม่ไม่รู้หรือเปล่าโจ๊ก แม่ก็ช่างกับว่า ไม่มีครับคุณแม่ แค่อาจจะช่วงก่อนเขาอาจจะเหนื่อยมากๆ ก็เลยอาจจะอยากได้กำลังใจจากคุณแม่ครับ กำลังใจจากแม่ ใช่ครับ โซ่ ขอกอดหน่อย วันนี้โซ่เก่งมากเลยนะ โซ่พูดดีมากๆเลย แม่ภูมิใจในตัวโซ่นะ ขอบคุณนะครับ ไปกลับบ้านได้แล้ว ไม่ต้องห่วงแม่ แม่เช่าโรงแรมอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเลย อ๋อ เดี๋ยวแม่กลับเองได้ งั้นเดี๋ยวโซ่มาหาใหม่พรุ่งนี้นะแม่ กอดอีกทีได้ไหม เนี่ยบางทีเนาะแค่คำหวานๆในครอบครัว เราไม่ค่อยให้กันเนาะบางทีเราโมให้แต่คนข้างนอกครอบครัวหมดเลยนะ แต่ลืมให้กับคนในครอบครัวกันเองซึ่งอาจจะเป็นพลังงานหลักที่เราต้องการก็ได้ สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีค่ะ ครับกลับบ้านดีๆนะแม่ จ้ะ บ๊ายบาย คุยอะไรกับแม่กูเนี่ยกระเป๋าคุยนี่ไปกันนะไป โอ้โหอาหารเหล่าด้วย และสำหรับผู้ชนะของเราในวันนี้ได้แก่มหาวิทยาลัยบ้านไทยนพิวัฒน์ค่ะ ดูสิหลานหน้าใช่อ่ะดูสิแม่แม่โอ้ลูกเอ้ยตายอายเขาไม่เอา บ้านนี้เขาก็เอ็นดูลูกชายเหมือนกันแหละแต่เขาไม่ค่อยพูดถึงกันไง
น VR มาคืน อาจุกยังไม่กลับอ่ะลูก อ๋อ มาเข้ามาก่อนมาแล้ว โอ้อยู่กันครบเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ พอดีว่าผมจะเอาแว่น VR มาคืนเฮียโจเขาอะครับ นึกว่าเฮียโจกลับมาแล้วเห็นไฟในห้องเปิดอยู่ อ๋ออาเจงรู้ไหมว่าโจ๊กไปไหนอ่ะนี่มารอจนหลับไปตื่นแล้วเนี่ย อ๋อ พวกเรากะมาเซอร์ไพรส์อาโจ๊กอะจ้ะ อ๋อ พอดีเฮียโจเขาน่าจะไปกินเลี้ยงกับเพื่อนอยู่อะครับ โจไปกินเลี้ยงไฟกับใครอ่ะ พอดีเฮียโจเขาไปกินหม่าล่าหม้อไฟกับพี่โซ่เขาอะครับ อ๋อไปกับอาโซ่เลยนะ ใช่ครับอาม่า อืม ติดต่อเฮียโจกันไม่ได้ใช่ไหมครับ พอดีผมก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน งั้นให้ผมโทรหาพี่โซ่เขาให้ไหมครับ ไม่เป็นไรอ่ะให้โจอยู่เพื่อนดีแล้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเจ๋งขออนุญาตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากวางไว้ตรงนี้ครับ ขอบใจนะจ๊ะลูก สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ ก็เฮ้ยนี่เราจะอยู่ทำไมเนี่ยฮะกลับบ้านไหมกลับ มา แล้วไงของกินก็วางไว้ให้มันกินเนี่ยนะ วางไว้ เดี๋ยวเขามากิน ชอบอาม่าน่ารักอะ โจ๊ก มึงว่าแม่กูจะรู้สึกเหมือนที่เขาพูดจริงๆป่าวะ จริงดิทำไมจะไม่จริงอ่ะ พอแม่ทำแล้วก็ยังสงสัยในการกระทำของแม่อีก ไม่เห็นรู้สึกเหมือนที่แม่กูพูดเลยวะเขาแค่อาจจะพูดให้กูสบายใจอะแต่ที่จริงแล้วเขาก็อาจจะผิดหวังก็ได้มึง กูว่าวันนี้แม่มึงเนี่ยน่าจะเจออะไรมาเยอะ เวลาพูดเลยจะดูเหนื่อยๆอย่าคิดมากนะโซ่ มึงเลิกบอกกูคิดมากได้ปะมึงไม่รู้หรอกว่าแม่กูรู้สึกไง เอาจริงๆปะมึงก็ไม่รู้หรอกว่าแม่มึงรู้สึกไงกันแน่ ที่มึงทำอยู่เนี่ย ก็แค่คิดแทนแม่มึงวะขอโทษนะโซ่กูไม่อยากทะเลาะกับมึงนะเว้ยกูก็ไม่อยากให้มึงรู้สึกแย่อะ กูเข้าใจ ฮัลโหล ฮะอาม่าป้ามาที่คอนโดแต่วันนี้กูไม่น่าจะกลับคอนโดดิได้ เดี๋ยวโทรบอกอาม่าให้ โอเค มีอะไรเปล่า ไอ้เจ๋งมันบอกว่าอาม่าป้ามากูอะมาเซอร์ไพรส์กูที่คอนโด เซอร์ไพรส์ อ๋อ ไอ้ ที่มึงได้รางวัลปะ อันนั้นแหละ งั้นมึงก็ไปหาม่าปามาดิ ไม่เอา กูจะอยู่กับมึงนี่แหละ กูเป็นห่วงมันนะโซ่ โจ๊ก คืนนี้กูอยากอยู่คนเดียวอะกูขอเอาเวลาไปทบทวนความรู้สึกตัวเอง แต่กูคิดว่าถ้ากูอยู่กับมึงด้วยเนี่ยมันน่าจะแบบ เฮ้ย มึงมีคนที่รอมึงอยู่นะเว้ย ถูก กูไม่อยากให้เขารอเกอร์ เราก็ไม่ควรจะไปรั้งเขาไว้ อีกอย่าง กูไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีเหมือน แต่มึงสัญญากับกูก่อนนะว่าถ้ามึงรู้สึกไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ย มึงต้องโทรมาหากู โทรมาตอนไหนก็ได้ โทรได้ตลอด โอเคปะ ได้ดิ กูสัญญา สัญญานะ ไป รีบไปหาม่าปามาแล้วเจอกัน
พักผ่อนนะน่ารักทำตามก็ได้นะน่ารักมันแบบน้องจุงอะเนาะมันทำหน้านิ่งๆแต่พอเวลายิ้มมันน่ารักอะตกลงจะได้เจออาม่าไหมไม่เจอของกินเต็มโต๊ะอาม่าภูมิใจในตัวลูกเสมอนะ กินเยอะๆนะลูก ป้าอย่าถ่ายอายเขาไม่เอาดูสิความเก่งของอีไม่ถึงเลยนะว่าจะ ส่งแชทเข้าไปในกลุ่มไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครตอบเลย ป้าก็ถ่ายอยู่นั่นแหละพอแล้ว ดูแล้วก็จะร้องไห้ บางครั้งการที่คนที่เรารักเขาเงียบอ่ะเขาไม่บอกอะไรอ่ะมันอาจจะเป็นเขาอาจจะมีแผนการอื่นเตรียมไว้ก็ได้อ่ะบางทีเราใช้การเดาแล้วก็เข้าใจเขาผิดในมุมของเราเองอะอย่างคนนี้คนโซ่เนี่ยขนาดคนที่เรารู้สึกว่าเรารักที่สุดหรือคนในครอบครัวของเรายังไม่ได้ไว้ใจเลยว่าแม่จะพูดว่าที่แม่พูดนั้นโกหกหรือเปล่าถ้าอย่างไว้ใจแม่ไม่ได้ว่าสิ่งแม่พูดโกหกหรือเปล่าเลยไว้ใจใครได้อีกล่ะนอนหัวกลางดอกไม้เลยฉันชอบเอ็นดูพ่อน่าจะอาการหนักขึ้นไปอีก
เฮ้ย พ่อ แม่ เป็นไงบ้างแม่ พ่อจะไม่เป็นไรนะแม่ เชื่อในตัวพ่อนะแม่ ยังไงพ่อก็ต้องทำได้ ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม พ่อไม่เป็นไรแน่นอนแม่ ไม่เป็นไรแน่นะ โซ่ สะดุ้ง โจ๊กมานี้ได้ไงเนี่ย ก็กูโทรหามึงตั้งแต่เช้า มึงไม่รับสายกู กูเลยโทรหาแม่มึง เขาเล่าทุกอย่างให้ฟังหมดแล้วนะ แล้วมึงไม่ต้องไป กูรู้ว่ามึงจะพูดอะไร ถ้ามึงจะไล่กูเหมือนเมื่อวานเนี่ย บอกเลยนะว่ากูไม่ไป ในเวลาแบบนี้มึงยังมีกูอยู่ข้างๆนะเว้ย อย่าลืมดิ เป็นพาร์ทที่ของมึงเสมอนะ จะมีอะไรไม่เป็นอย่างที่คิดจะมีอะไรไม่เป็นอย่างที่หวัง เธอลองฟังฉันนานหากว่าโลกนี้ นานเลยเนี่ย ไม่ใจดีกับเธอจะ นั่น มี เมื่อกี้เลย ที่ดีใจเสมออยากให้รอยยิ้มของเธอสดใสเหมือนเดิมเสมอไม่ต้องยิ้มให้กันแค่ยิ้มให้ตัวเองก็พอนาอย่าน้อยเด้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 อไม่ต้องยิ้มให้กันแค่ยิ้มให้ อย่าโจ๊กกลับบ้านแบบนี้ฝนตกหนักชัวร์เลย ไปแห่งโต้วาทีกับประเทศนอก นี่ทุกคนรู้เหรอครับ ก็ดีนะ ที่หัดทำอะไรเป็นผู้เป็นคนบ้างอะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างโซ่กับโจ๊กหรือเปล่า โซ่แค่กลัวอะแม่ กลัวโฟกัสอะไรผิดไปอะ นอกจากครอบครัวเราแล้วอะใครคือคนที่คอยผลักดันโซ่ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่เราควรรักษาไว้ ขอบคุณนะมึง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเลยนะ ชอบอะเป็นเรื่องที่เล่นประเด็นครอบครัวแบบขยี้ดี แล้วก็ EP หน้าก็น่าจะขยี้ต่อด้วยแบบรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันแบบจริงจังดีคือดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่มีท็อปิกอะไรให้เล่นเยอะนะฮะแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาเล่นเรื่องของครอบครัวในตอนท้ายขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเรื่องของครอบครัวมันทุกๆเอาอย่างนี้ผมแค่รู้สึกว่าทุกๆบ้านทุกๆครอบครัวมีปัญหาที่แตกต่างกันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถจะเปรียบเทียบครอบครัวคนอื่นกับครอบครัวของเราได้เลยทุกๆคนมันมีความที่มันยูนิคเป็นปัจเจกของแต่ละครอบครัวนะฮะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถจะพูดได้เลยก็คือว่าเราไม่พูดเป็นคำว่าครอบครัวแล้วกันนะเป็นคนใครสักคนหนึ่งก็ได้ที่รักเราแคร์เราห่วงเราบางครั้งอ่ะถ้าคนที่เราถ
ถ้าเป็นคนในครอบครัวเรารักเราด้วยหรือเป็นคนที่เรารักมากๆหรือคนที่เขาแคร์เรามากๆอยู่แล้วเรารู้ว่าเขาแคร์เรามากๆอยู่แล้วอะแล้วเรายังสงสัยในสิ่งที่การกระทำของเขาเรายังสงสัยเนี่ยว่าเขาโกหกเราหรือเปล่าเราต้องสงสัยว่าเขาที่เขาพูดแบบนี้เขาต้องการให้กำลังใจหรือเปล่าหากเรายังสงสัยแบบนั้นเนี่ยมันคงไม่สามารถจะไว้ใจใครในโลกได้อีกแล้วอะฮะเพราะคนที่เขาแคร์เราที่สุดเรารักเขาที่สุดเรายังสงสัยเลยอะแล้วเราจะไปไว้ใจใครได้อีกเพราะฉะนั้นบางครั้งอะมันอาจจะต้องคิดบางทีอะครับผมตัวอย่างโซ่อะการที่เราคิดอะไรจนเกินไปบางทีเราคิดในแง่ลบจนเกินไปบางทีมันไม่ผลดีกับตัวเองนะฮะมันทำให้เราเห็นแต่เรื่องเนกาทีฟด้านลบที่มันสะสมมาเรื่อยๆขนาดแม่พูดให้กำลังใจยังคิดเลยว่าแม่เป็นชูการ์โคดดิ้งหรือเปล่าคือแม่เหมือนพูดคำหวานออกมาเฉยๆหรือเปล่าจริงๆไม่ได้คิดแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งทั้งหมดมันเกิดจากความคิดเราเองนะฮะบางครั้งอะเขาถึงบอกว่าความจริงบางเรื่องอะไม่ต้องรู้อย่างดีสักกว่าถึงให้มันเป็นชูการ์โคดดิ้งถึงให้มันเป็นคำพูดหวานๆน่ะแต่ถ้ามันมาจากคนที่เรารักอ่ะเราเก็บเอาไว้อ่ะมันก็มีความสุขแล้วคือบางทีมันไม่ต้องเป็นแบบต้องไปหาว่าเขาคิดแบบนั้นไหมทำแบบนั้นไหมไม่ต้องตั้งข้อสงสัยยิ่งกับคนที่เรารักคนที่เราแคร์หรือคนที่เขาแคร์เรารักเราอ่ะเราพยายามทำตัวเองให้มีข้อสงสัยในการกระทำของพวกเขาให้น้อยที่สุดเพราะทุกๆวันน่ะมันเหนื่อยกับการเป็นสงสัยความคิดคนอื่นน่ะมันก็เยอะอยู่แล้วอ่ะกับคนที่เราแคร์และเป็นจุดสบายใจของเราอ่ะเราไม่ควรไปสงสัยเขาอีกไงนั่นคือสิ่งที่รู้สึกว่าเรื่อง EP เนี่ยเห็นชัดมากเลยว่าโซ่อะสงสัยทั้งการกระทำของครอบครัวคุณแม่สงสัยทั้งการกระทำของโจ๊กเองคือหลายๆครั้งโซ่จะคอยถามแบบว่าที่โจ๊กทำแบบนี้เพราะอะไรเป็นห่วงเราจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเหมือนกับแบบยังไงคือก็มีครอบครัวนี่ทำไมต้องอยู่กับเราคือรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่โซ่พยายามตั้งคำถามและให้เหตุผลมันตลอดอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้ด้วยความที่แม่เป็นครูเนาะมันเลยเหมือนกับว่าเจออะไรมาทุกอย่างต้องมีเหตุผลรองรับต้องหาเหตุผลให้มันรองรับต้องคิดว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไรทำไมเขาถึงทำแบบนี้พอบางทีครับเราตั้งข้อสงสัยหรือตั้งคำถามกับมันเยอะจนเกินไปจนเรารู้สึกว่าความสุขมันเกิดได้ยากความรู้สึกอิ่มเอมใจความรู้สึกพึงพอใจมันเกิดได้ยากเพราะว่าเรามัวแต่ไปตั้งคำถามอยู่ทั้งที่จริงอะจังหวะนั้นเนี่ยมันรับความสุขเข้ามาได้เลยมันแฮปปี้ได้เลยมันมีความสุขได้เลยแต่มันมัวตั้งคำถามอยู่แล้วว่าตรงนี้คือสิ่งที่โซ่เขาเกิดกับตัวเขานะครับผมเราทำให้รู้สึกว่าเราเห็นได้ชัดมากๆเลยว่ามันเป็นแบบนี้ทำให้ตัวเขาเองมันแบบพอในจุดที่มันมีความสุขอ่ะมันจะไม่มีความสุขหรือพอถึงจุดที่มันดาวที่สุดอ่ะมันก็จะกลับมาจากการดาวตรงนั้นหรือความสุขมันจะกลับมาได้ยากเหลือเกินมันจะเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าตรงนี้สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยอีกอย่างหนึ่งคือพอเราสงสัยอะครับเพราะเราสงสัยว่าเขาคงไม่สนใจเราหรอกบางครั้งการเงียบของคนในครอบครัวการเงียบของคนที่เขารักบางทีมันอาจจะเป็นการรอคอยเวลาที่มันเหมาะสมอะไรบางอย่างก็ได้หรือมันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่เราไปคิดแทนเขาเองไปคิดว่าเขาไม่สนใจเขาไม่เห็นมองเขาไม่ได้ใยดีคือเราอะแคร์เขาเยอะไงเพราะเขาเป็นคนในครอบครัวเราเขาเป็นคนที่เรารักพอเราแคร์เขาเยอะปุ๊บอะเราก็ต้องการเยอะในทางเดียวกันพอเราต้องการในทางเดียวกันพอเขาไม่ให้กลับมามันเลยเหมือนกับแบบรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังเพราะเราต้องการเยอะอยู่แล้วจากคนที่เรารักกับคนในครอบครัวโดยไม่รู้ตัวนะฮะมันเราเห็นว่าอย่างตัวของโจ๊กเนี่ยแค่ส่งไลน์ไปในกลุ่มครอบครัวใหญ่ครอบครัวแบบเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับขอให้แข่งผ่านคือที่ต้องการแค่นั้นก็ได้นะแต่แค่คนครอบครัวไม่ได้ให้นะตอนนั้นแต่คนครอบครัวกลับมาเซอร์ไพรส์รอซื้อของกินมายินดีด้วยนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ส่งรูปแชร์กันในกลุ่มคือบางทีบางครั้งก็จะติดงานอยู่เห็นแล้วแต่ตอบไม่ได้คือบางครั้งเราไปคาดหวังอะไรจนเกินไปเพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เรารักคนที่เขาต้องแคร์เราสิเขาเป็นคนในครอบครัวเราแล้วพอเขาไม่แคร์เรารู้สึกว่ามันรู้สึกสูญเสียความมั่นใจไปอะฮะแต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าพอเราเห็นความจริงอีกด้านหนึ่งคือเขาแคร์เราเขาห่วงเราเขาตั้งใจจะทำนู่นทำนี่ให้เราแต่แค่เวลามันยังไม่ถึงจุดตรงนั้นเท่านั้นเองเหมือนเราแบบเมื่อกี้โมเมนต์ของโซ่ที่เหมือนกับว่าโอ้โหอาหารเต็มโต๊ะพ่อแม่ซื้อมาให้แล้วพ่อแม่ก็ส่งไลน์แชทลงไปในคุยกันในกลุ่มครอบครัวรู้สึกว่าแค่นั้นมันก็ซึ้งมากแล้วนะว่าอย่างน้อยๆเขาก็ได้รู้แล้วว่าคนในครอบครัวเขารักเขาอะแล้วดูตัวอย่างตอนต่อไปมีร้องไห้กับพ่อด้วยนะน่าจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยอะแต่รู้สึกว่าอาม่าน่าจะช่วยเพราะว่าอาม่ารู้ว่าอะไรคืออะไรรู้ว่าโจ๊กชอบโซ่ด้วยอะไรเงี้ยต้องรอดูส่วนเรื่องของตัวของโจ๊ก
เนี่ยเราว่าน่าจะเป็นประเด็นครอบครัวที่หนักพอสมควรเดี๋ยวต้องรอดูว่าประเด็นไหนที่เขาอยากจะหยิบขึ้นมาเล่นนะครับแต่ของโซ่เนี่ยเห็นชัดๆเลยคือเรื่องของความที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ให้เหตุผลทุกอย่างที่บอกไปแล้วเขาต้องจัดความแบบความสำคัญว่าณตอนนี้ฉันต้องให้ความสำคัญกับเรื่องไหน1 2 3 4แล้วพอมันกลายมีปัญหาครอบครัวขึ้นมาคือคุณพ่อป่วยเนี่ยมันต้องจัดขึ้นมาเป็นอันดับ1หลังจากนั้นเขาก็เลยมองว่าโซ่แค่รู้สึกว่าถ้าเขาคบโจ๊กต่อไปก็จะเป็นตัวถ่วงโจ๊กก็ได้หรือโจ๊กอาจจะทำให้เขารู้สึกว่านู่นนี่นั่นก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญของโจ๊กได้ไม่มากพอถ้าไม่ให้ความสำคัญได้ไม่มากพอเราเลิกคบกันเลยดีกว่ากลัวมันจะเป็นแบบนั้นคือเขาจะคิดเขาเป็นคนชอบคิดแทนคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคุณแม่บอกว่าบางครั้งเฮ้ยคนที่ทำให้เรามีความสุขคนที่คอยซัพพอร์ตเราคนที่คอยดันหลังเราคนที่คอยอยู่ข้างๆเราเวลามีปัญหาคนที่คอยเป็นห่วงเราทุกครั้งเป็นคนที่คอยมาหาเราทุกครั้งเวลาเราพบเจอเรื่องอะไรคนที่ไม่เคยสงสัยเราในตัวเราเลยว่าเราเป็นยังไงพร้อมที่จะรับฟังเสมอถ้าคุณเจอคนแบบนี้ครับอาจจะไม่ใช่คนรักกันขอให้รู้ไว้เลยว่าคนนี้แหละคือมิตรแท้ของคุณแล้วคนนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้สิ่งที่แม่พูดใน EP หน้าคือแบบถ้าคนเราไปคิดดูว่าโจ๊กคือคนนั้นหรือเปล่าโจ๊กคือคนที่คอยซัพพอร์ตเรานอกจากพ่อแม่หรือเปล่าถ้าใช่ลูกคนเก็บเขาไว้นะมันอาจจะมีฉากที่เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเหมือนโซ่จะทิ้งโจ๊กสุดท้ายโซ่ก็ต้องกลับมาหาโจ๊กใหม่ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้โอเคทีนี้มาพูดถึงอีกท็อปิกนึงในประเด็นนี้คือเรื่องของการแข่งขันนะครับผมการแข่งขันเนี่ยก็เห็นรู้กันอยู่นิตาก็ทำได้ดีจริงๆท็อปฟอร์มก็คงผลได้รางวัลไปแต่มันจะมีประเด็นนึงที่น่าสนใจคือประเด็นของการที่ความพยายามไม่ต้องพูดหรอกเนาะเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าความพยายามมีผลต่อความสำเร็จแต่ที่อยากพูดคือประเด็นของตัวโซ่มากกว่าว่าโซ่เขาจะมีความแบบอยากจะชนะเพื่อจะไปอวดคุณแม่หลักๆคือเพื่อคุณแม่นะครับผมหลักๆอาจจะไม่อยากเป็นเรียนฟินแลนด์จริงก็ได้แค่ต้องการความภูมิใจจากคุณแม่เท่านั้นเองว่าคุณแม่ชมว่าเราเก่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกอิจฉาในตาขึ้นมานะฮะพอความอิจฉาในตามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าพอมาถึงจุดที่เขาต้องใส่ชุดกบเพื่อไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์นิตามันฟีลลิ่งคือณจังหวะนั้นเขาไม่ได้อยากทำอะไรแบบนี้เขายังเสียใจอยู่เขาก็ยังแซดอยู่เขายังรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตามที่เขาหวังไว้เลยต้องมาใส่ชุดกบแฮปปี้เบิร์ธเดย์เพื่อนถึงเป็นเพื่อนสนิทก็จริงแต่มันก็เป็นคนนึงที่เขารู้สึกอิจฉาอยู่ในตอนนี้ทำให้รู้สึกว่าตัวโจ๊กเองก็จะเข้าใจว่าถ้าไม่พร้อมไม่ต้องก็ได้นะแต่สุดท้ายโซ่ก็เลือกที่จะทำเราว่าส่วนหนึ่งของโจ๊กพูดประโยชน์ในช่วงตอนนั้นค่อนข้างดีนะว่าบางครั้งตัวของโซ่ค่อนข้างจะแคร์คนอื่นคิดแทนคนอื่นมันก็เลยกลายว่าเขาค่อนข้างจะรู้สึกว่าไม่อยากปฏิเสธคนอื่นทั้งที่จริงเซโนบ้างก็ได้ปฏิเสธบ้างก็ได้มาทำให้หลายอย่างมันโอเคมากขึ้นการที่คุณเซย์เยสและรับไว้ทุกอย่างเลยทำให้คุณเหนื่อยโดยคุณไม่รู้ตัวแม้คุณทำได้ก็จริงนะแต่มันอาจทำให้รู้สึกคุณเหนื่อยไม่ทั้งเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจด้วยความรู้สึกคือตรงนี้แหละคือสิ่งที่เราว่าเรื่องพยายามจะให้เห็นอะไรแบบเนี้ยผ่านการกระทำของตัวละครแล้วรู้สึกว่าตัวละครไม่ได้อยากใส่ชุดกบเลยเพราะว่าฉันไม่ได้อยากจะมายินดีนิตาในวันนี้แบบเต็มฟูลฟอร์มแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันโดนบังคับแต่ก็ปฏิเสธเพื่อไม่ลงเพราะว่าอย่างน้อยก็อ้างว่านิตาชอบตัวนี้เพื่อนก็พยายามจะขอความช่วยเหลือว่าเธอตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะความรู้สึกคือให้ใส่ลงไปมันก็ใส่ได้แหละในฐานะเพื่อนนะไอชุดกบมันไม่ได้อายอะไรแต่บางครั้งเรากลับยอมคนอื่นมากจนเกินไปโดยที่สูญเสียความเป็นตัวเองไปอันนี้ก็ไม่ควรนะฮะก็ต้องรักษาความเป็นตัวเองไว้ด้วยบางครั้งการที่ยอมคนอื่นมากไปมันอาจจะลดคุณค่าของความเป็นตัวเองลงโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะก็รู้สึกว่า EP นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละที่รู้สึกว่าจะเป็นประเด็นที่เราเห็นนะครับอยู่ขึ้นไม่ได้ทีนี้มาเรื่องความหวาน EP นี้ก็ค่อนข้างจะสองคนนี้เขาก็หวานกันเนาะตัวของคุณแบบคุณโจ๊กเขาพยายามจะแบบอยู่ข้างๆโซ่ตลอดเวลาอยู่แล้วยังไงก็ต้องแบบคอยปกป้องโซ่อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องนี้ในฐานะแฟนนะก็แล้วเป็นแฟนที่พร้อมจะเข้าใจทุกอย่างด้วยแล้วเป็นแฟนที่เหมือนกับแบบเขามีวิธีจัดการตัวของโซ่ความรู้สึกคือถ้าเป็นเราเราอาจจะทำไม่ได้เหมือนเขาก็ได้นะแต่เขาเหมือนกับแบบเอามือแตะปากไม่ต้องพูดเราเข้าใจขอเขาอยู่ข้างๆพอเราไปพาร์ตี้ของเธอคือเขารู้สึกว่าขนาดที่คนที่ขนาดดาวที่สุดอย่างโซ่ตอนเนี้ยตัวของโจ๊กยังสามารถทำให้ความดาวที่สุดของตัวของโซ่ดึงกลับขึ้นมาเป็นบวกได้คือเขาต้องมี energy ที่ดีไม่เบาเลยคือต้องเก่งมากๆก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมตัวของโซ่ถึงตกหลุมรักแล้วก็ไม่ควรปล่อยคนอย่างโจ๊กไปนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับเหลือ EP หน้า EP สุดท้ายมาดูตอนจบกันว่าจะ happy ending แล้วก็เล่นประเด็นไหนบ้างและมีความสุขกันขนาดไหนนะครับผมกับรู้สึกว่าครอบครัวน่าจะเป็นเรื่องหลักแหละเพราะรู้สึกว่าโดยความชีวิตของคนเราบางทีพื้นฐานของความรักและพื้นฐานของครอบครัวที่ดีมันส่งผลต่อความคิด
การกระทำทุกๆอย่างในอนาคตหมดเลยนะฮะมันเรารู้สึกว่าทุกๆบ้านมันก็มีปัญหาของมันถ้าสมมติสามารถจัดการปัญหานั้นได้แล้วก็อยู่กับมันได้อย่างแบบลงตัวมันอาจทำให้เรามีชีวิตที่โอเคมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะฮะโอเคครับก็ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนจบของวาระซ่อนเร้นวันนี้บ๊ายบาย